ช่วยชีวิตโทรศัพท์ตกน้ำเปียกน้ำซ่อมเครื่องโทรศัพท์มือถือได้ด้วยตัวเราเองวิธีช่วยชีวิตโทรศัพท์ที่ตกน้ำหรือเปียกจากน้ำเคยกันไหมคะที่อยู่ๆโทรศัพท์สุดที่รักของเราลงไปสัมผัสกับพื้นน้ำหรืออาจจะโดนน้ำหกใส่โดยเฉพาะถ้าหากโทรศัพท์ไม่มีฟีเจอร์ป้องกันน้ำแล้วก็โอกาสที่จะเสียโทรศัพท์สุดที่รักไปก็มีสูงวันนี้เราขอแนะนำวิธีแก้ไขปัญหาโทรศัพท์ตกน้ำหรือเปียกน้ำโดยเมื่อโทรศัพท์โดนน้ำแล้วควรทำอย่างไรเป็นอันดับแรกอย่างแรกคือข้อห้ามทำเด็ดขาดคือ 1. อย่าเปิดโทรศัพท์ทันทีหลังเปียกน้ำเพราะมันอาจจะทำให้ช็อตได้นะ 2. ถ้าโทรศัพท์มีปุ่มต่างๆก็อย่าไปเผลอกดเช่นปุ่มเพิ่มลดเสียงเป็นต้น 3. เขย่าโทรศัพท์การเขย่าโทรศัพท์อาจจะทำให้น้ำในเครื่องแพร่กระจายเป็นวงกว้างขึ้น 4. แยกชิ้นส่วนโทรศัพท์ถอดแบตเนี่ยทำได้แต่อย่าถึงขั้นไขน็อตเปลือยเครื่อง 5. เป่าลมการเป่าลมจะทำให้น้ำไหลเข้าลึกไปอีกได้ 6. ให้ความร้อนกับโทรศัพท์เช่นเอาเข้าไมโครเวฟโดยทั้ง6ข้อที่กล่าวมาข้างต้นนี้ห้ามทำเป็นข้อห้ามทำเด็ดขาดต่อไปนี้เป็นวิธีแก้ไขปัญหาโทรศัพท์ตกน้ำโทรศัพท์ตกน้ำจะต้องทำดังต่อไปนี้ 1. ปิดเครื่องทันทีหรือถ้าเครื่องดับไปแล้วก็ไม่ต้องปิด 2. ตั้งโทรศัพท์ขึ้นตรง 3. ถอดเคสแบตเตอรี่ถ้าถอดได้ Micro SD และซิมการ์ด 4. ใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ดภายนอกโทรศัพท์และระวังอย่าให้น้ำไหลเข้าไปส่วนอื่น 5. เอาน้ำออกด้วยเครื่องดูดฝุ่นถ้าไม่มีก็ข้ามไปขั้นตอนต่อไปได้เลย 6. ตัวช่วยสำคัญคือข้าวเปลือกข้าวสารโดยเอาโทรศัพท์ไปใส่ในถังข้าวสารจากหนูตกถังข้าวสารเป็นโทรศัพท์ตกถังข้าวสารแทน 7. ทิ้งไว้ในถังข้าวสารสักประมาณ2 วันโดยข้าวสารจะช่วยซึมซับความชื้นได้เป็นอย่างดี 8. ลองปิดเครื่องดูถ้ายังเปิดไม่ติดอยู่ให้เสียบสายชาร์จโดยปกติแล้วการแช่ถังข้าวสารก็น่าจะเปิดเครื่องติดได้แล้วเช็คเครื่องระบบฮาร์ดแวร์ต่างๆเช็คลำโพงด้วยการเปิดเพลงจอทัชสกรีนและลองโทรหาเพื่อนดูถ้าหากยังไม่ได้อีกคงต้องไปพึ่งศูนย์ซ่อมแล้วล่ะค่ะการซ่อมโทรศัพท์ที่ได้รับความเสียหายจากการตกน้ำหรือเปียกน้ำนั้นง่ายดายเลยทีเดียวแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าตกน้ำนานแค่ไหนและจำให้ดีว่าถ้าโดนน้ำเข้าเมื่อไหร่แนะนำให้รีบปิดเครื่องให้เร็วที่สุดเพราะน้ำอาจจะเข้าไปทำลายแผงวงจรข้างในได้แต่ถ้าหากชอบทำมือถือตกน้ำบ่อยๆแนะนำให้ซื้อเคสแบบกันน้ำหรือโทรศัพท์ที่กันน้ำได้ปัญหาโทรศัพท์ตกน้ำก็จะหมดไปสุดท้ายถึงแม้โทรศัพท์ของเราจะใช้งานได้แล้วก็แนะนำว่าคุณส่งให้ร้านเช็คอีกทีเพื่อความปลอดภัยป้องกันการเกิดสนิมและปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับกล้องมือถือได้ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ